รื่องราวเกี่ยวกับรถไฟบ้านเราไม่เคยมีรถไฟจะไปไหนก็ไปรถยนต์ได้ฟังเขามาแถลงข่าวว่าบ้านเราเป็นแค่สายรองนั่งมองคนเฒ่าคนแก่ท้อแท้แต่ไม่สิ้นหวังเพชรบูรณ์ด้อยกว่าตรงไหนใครก็มาเที่ยวเพชรบูรณ์มีน้ำมันมีผลผลิตมากกว่าคุ้มค่ารถไฟต้องมาเพชรบูรณ์คนเพชรบูรณ์ช่วยกันส่งเสียงบอกว่าเราอยากได้รถไฟช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์ต่อไป